มาน บู มือมานตึกปลาได้อีกแล้ววันนี้มือมานตึกปลาได้อีกแล้ว ต้องพอดมันตัวแข็ง ลุ้นรอบนี้ ตัวที่สองปลาอะไร เอาดึง ขึ้นมาแล้ว โอ้ปลาล่างแงอีกปลาดุกทะเล โอ้ ตัวที่สอง หาทูล่างเงี้ยปกมัดคู่นะ ตัวที่สอง